สวัสดีครับนี่คือการรายงานนะครับเกี่ยวกับความคืบหน้ากฐินของสถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนาซึ่งนำกฐินมาทอดถวายณวัดสว่างอารมณ์หรือวัดหนองสว่างตำบลหนองสว่างอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับด้านหลังนี่คืออุโบสถหลังเก่าที่มีการชำรุดนะครับแล้วก็มีการบอกบุญยังพี่น้องประชาชนร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินของ 921 ในปี 2568 ครับวัตถุประสงค์เพื่อที่จะสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ส่วนเช้าวันนี้ครับ 7 นาฬิกาครับมีพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์นะครับและในช่วงเวลาของ 9 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกาในวันนี้ครับก็จะมีพิธีเรื่องของทอดกฐินนะครับเป็นการถวายกฐินให้กับทางวัดหนองสว่างหรือว่าสว่างอารมณ์ตำบลหนองสว่างอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ